1 กรัม 1 คดีนะครับผมบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย FC เป๋ากับไอติมเนี่ยไปศึกษาเทคนิคตรงนี้ด้วยต่างกรรมต่างวาระคดีจะเพิ่มขึ้นแล้วผมจะบอกให้อีกเรื่องหนึ่งสัปดาห์ถัดไปพวกสวเนี่ยจะไปจัดให้อีกประมาณ200 กว่าคดีนี่ผมบอกให้เลยนะครับอาจารย์นี่วันนี้เนี่ยอยู่ฝั่งสวผมได้อยู่ทุกฝั่งผมถึงบอกว่าผมมาชี้ทางสว่างให้ไหนๆพรรคภูมิใจไทยก็บอกเปิดเลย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 จัดไปอาจารย์อย่างนี้วันที่ 29 สิงหาคมคือวันเสาร์นี้นะครับก็ตามกำหนดการเนี่ยก็จะมีการออกมาแฉหลักฐานข้อมูลที่เขาบอกว่าเด็ดกว่าไอลออีกโอ้โหมันจะมีเด็ดกว่านี้อีกนะครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเด็ดกว่าไอลอเขาบอกเด็ดกว่าฐานเด็ดกว่าใครบอกฮะก็งานชื่องานเขาบอกเด็ดกว่าไอลอไม่รู้ว่าเด็ดยังไงเอาผมจะบอกให้นะเอาอาจารย์บอกเลยผมเอาให้เด็ดเลยยังไงฮะเปิด 90,000 หน้านะครับแล้วก็ไปใช้ไทย AI พาสปอร์ตของชัยชนกชิดชอบเอาจริงนะมาประมวลใช่ไหมเฮ้ยประมวลเลยแล้วใส่เงื่อนไขเข้าไปเลยเช่น1กรอบการพิจารณาของแสวงบุญมี3 ข้อ2บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญเอามาตราไหนก็ว่าไป3พรปประกอบรัฐธรรมนูญนะครับว่าด้วยการเลือกสวใส่คำสั่งนี้เข้าไปในไทย AI พาสปอร์ตแล้วมาดูว่าพริบตาเดียวออกมาหมดเลยว่าในสำนวนนี้ใครเข้าข่ายอย่างไรไม่เข้าข่ายอย่างไรหัดใช้เครื่องมือให้เป็นประโยชน์บ้างไอ้น้องอาจารย์รอให้ข้อมูลมันออกมาก่อนเดี๋ยวผมว่าเชื่อต้องมีคนทำให้แหละวิเคราะห์ข้อมูลผมจะบอกว่าจะให้ใครทำให้นี่ผมชี้ทางให้ไงมันจะได้ง่ายเพราะผมเนี่ยอยู่ในฝ่ายว่าวิธีแก้เกมแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าเองแก้เกมอย่างนี้นะผมจะบอกให้นะยิ่งวันเสาร์ทยอยเปิดนะผมจะบอกให้นะครับคุณก็เคยรู้กระบวนการกฎหมายโอเค1 กรัม 1 คดีนะครับผมบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย FC เป๋ากับไอติมเนี่ยไปศึกษาเทคนิคตรงนี้ด้วยต่างกรรมต่างวาระคดีจะเพิ่มขึ้นแล้วผมจะบอกให้อีกเรื่องหนึ่งสัปดาห์ถัดไปพวกสวเนี่ยจะไปจัดให้อีกประมาณ200 กว่าคดีนี่ผมบอกให้เลยนะครับอาจารย์นี่วันนี้เนี่ยอยู่ฝั่งสวผมได้อยู่ทุกฝั่งผมถึงบอกว่าผมมาชี้ทางสว่างให้ไหนๆพรรคภูมิใจไทยก็บอกเปิดเลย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 จัดไปอาจารย์พี่ชายมองว่ายังไงไม่ได้เปิดเลยอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะก็ต้องเลี้ยงไปก่อนก็คือเนื่องจากว่าสถานการณ์เนี่ยมันงวดขึ้นนะมันงวดขึ้นแล้วก็มีการแจ้งเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ากลยุทธ์ของเขาเนี่ยจะมีการปรับหรือเปลี่ยนยังไงหรือไม่นะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเส้นทางเดิมเท่าที่วิเคราะห์ดูเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนั้นก็คือให้มีการเลี้ยงกระแสสร้างแรงกดดันแต่ว่าถ้าหากว่ามีเงื่อนไขเปลี่ยนอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะเปลี่ยนกลยุทธ์ก็ได้เพียงแต่ว่าไอ้90,000 กว่าหน้าเนี่ยมันคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วก็ลงเข้าไปมันไม่ใช่งานง่ายเลยนะใช้เวลาด้วยที่จะเข้าไปสู่ไอ้วิธีการที่ยิงคำสั่งแบบนั้นเข้าไปได้นะครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะท่านก็ออกมายอมรับว่าเอกสารที่ถูกนำมาแฉเนี่ยมันเป็นเอกสารจริงนะฮะเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนของท่านที่พูดถึงกรณีนี้และพูดถึงการที่จะเอาผิดคนที่เอามาปล่อยดูครับการเอาสำนวนนะครับเป็นสำนวนของกองฟอกเงินนะครับทางอาญาของDSIของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับก็ยังสงสัยอยู่ว่าการได้มาของเอกสารเป็นยังไงนะครับเรื่องนี้ก็ทางปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับก็ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับว่าคนใดเนี่ยที่ทำให้เอกสารหลุดไปหรือนะครับผู้ใดที่เกี่ยวข้องนะครับในส่วนนี้ก็ทางกระทรวงก็ได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ได้ให้ทางผู้ดีนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยรายงานชี้แจงนะครับรายงานชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาว่าสำนวนเนี้ยซึ่งเป็นของกรมฟอกเงินทางอาญากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยได้หลุดไปอยู่กับบุคคลภายนอกได้ยังไงอธิบดีเนี่ยก็จะไปแจ้งความที่กองปราบนะครับดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับกองปราบเนี่ยพิจารณานะครับในเรื่องพยานหลักฐานว่าถึงใครที่เกี่ยวข้องเนี่ยว่าคนเอาไปกับคนที่เผยแพร่เนี่ยจะผิดหรือไม่ยังไงยุคก่อนครับผมก่อนที่ทางผมจะมาปฏิบัติภารกิจนี้ครับผมอย่างที่ได้ชี้แจงเรื่องนี้เกิดมาก่อนผมมานะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีอื่นนะครับ
ซึ่งสามารถดำเนินการได้แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับมาถึงตอนนี้มันก็เป็นกรอบของทางกฎหมายนะครับที่การเอา นี่แสดงว่าท่านออกมายอมรับมันคือของจริงอ่ะนั่นหมายความว่าอาจารย์พิชัยอาจารย์จ๊ะฮะ ครับ ความน่าเชื่อถือของข้อมูลของไม่ว่าจะเป็น ฮะ ไอรอหรือว่าทางฝ่ายค้านออกมา โดยเฉพาะคุณไอติมออกมาเนี่ยมันน่าเชื่อถือไงมันเพิ่ม เพิ่มความน่าเชื่อถือของข้อมูลถูกต้องครับ ถูกต้องไหมฮะ ใช่ นั่นหมายความว่าสังคมตอนนี้ก็เฮ้ยมันยิ่งน่าเชื่อถือเข้าไปใหญ่นั่นหมายความว่าอารมณ์ร่วมของสังคมจะยิ่งมากขึ้นหรือเปล่าอาจารย์พิชัย ถูกครับก็คือตอนนี้เนี่ยตอนที่เข้ามาเผยแพร่เนี่ยมันก็อาจจะมีตั้งคำถามใช่ไหมว่าจริงหรือเปล่าข้อมูลนี้ แต่อันนี้เขายืนยันแล้วว่าของจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลนี้เนี่ยก็มีความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นนั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็คิดว่าเท่าที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็มีแรงกดดันมากพอสมควร เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นการเพิ่มแรงกดดันเข้าไปอีกนะครับอาจารย์พิชัยมองว่าจริงๆควรฟ้องไหม หมายถึงว่า ท่านรัฐมนตรีดีเอสไอมาฟ้องผมคิดว่าไม่ควรนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเหมือนกับเราเนี่ยไปเพ่งโทษที่ตัวคบเพลิงแทนที่จะไปสนใจกองเพลิงคือหมายความว่าอะไรหมายความว่ากลไกรัฐอย่าง DSI เนี่ยไปละเลยบาดแผลเน่าเฟะเลยในกระบวนการสรรหาตัวแทนพวงชนเนี่ยแต่ไปไล่ล่าเงาของคนผู้ที่ส่องไฟคือไอ้วิธีคิดแบบนี้เนี่ยมันเป็นวิธีคิดของกลุ่มอำนาจนิยมอย่างชัดเจนมันไม่ได้ส่งเสริมองค์ความรู้หรืออะไรต่างๆของระบอบประชาธิปไตยมันถ้าหากว่าคุณรัฐมนตรียุติธรรมกระทรวงยุติธรรมสิ่งที่คุณต้องทำก็คือต้องทำให้ความยุติธรรมปรากฏเพราะงั้นเนี่ยเมื่อรับไม้มาเนี่ยในคดีนี้ DSI รับผิดชอบตรงไหนฟอกเงินใช่ไหมคดีฟอกเงินคุณก็ไปสืบสาวต่อแล้วก็ถ้าสามารถฟ้องได้ในแง่ของคดีฟอกเงินคุณก็ฟ้องไปสิแต่อันนี้คุณบอกว่าคุณต้องรอกกต.นะซึ่งมันสามารถดำเนินการคู่ขนานไปได้แต่อันนี้ดูเหมือนว่าคุณจะอยู่เฉยเท่ากับว่าคุณไม่สนใจสิ่งที่มันเป็นกระบวนการที่บั่นทอนระบอบประชาธิปไตยเลยนะแต่ไปสนใจคนที่เอาความจริงมาเปิดเผยนะฮะอาจารย์จ๊บคิดเห็นยังไงกับประเด็นที่ท่านอาจารย์พิชัยได้พูดเดี๋ยวจะงงคำในการทำงานทางอาญาเนี่ยนะครับมันจะมีเปเปอร์2แบบที่1ซึ่งเป็นสารตั้งต้นเนี่ยเขาจะเรียกว่ารายงานการสืบสวนพวกตำรวจพวก DSI จะรู้ดีคำว่ารายงานการสืบสวนเนี่ยนะครับเอาละจะมีร่องรอยอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือเอามาแจ้งผู้บังคับบัญชานะครับเพื่อดำเนินการในขั้นต่อไปอะไรก็ว่ากันไปเอาละถ้าเห็นว่ามีมูลมีเหตุจะดำเนินคดีก็ว่าไปรายงานการสืบสวนแล้วจากนั้นอันที่2อันนี้แหละมันจะเข้ากระบวนการทางอาญาจริงๆก็คือรายงานการสอบสวนที่เรียกว่าสำนวนการสอบสวนสำนวนนะครับเพราะนั้นคำ2คำเนี่ยสถานภาพทางกฎหมายเนี่ยความผูกพันทางกฎหมายในกระบวนการในทางคดีเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับผมเรียนว่านะครับผมมั่นใจว่าไอ้ที่คุณรุตพลพูดถึงเนี่ยไม่ใช่สำนวนการสอบสวนตามปวิอาญาเป็นแค่รายงานการสืบสวนไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับไม่มีการมาบีบให้เปิดสำนวนหรอกนะครับนี่ผมพูดจริงๆนะแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหคุณรุตพลเนี่ยสมควรจริงๆที่ผมเคยบอกว่าเป็นรัฐมนตรีที่เก้าอี้เหนียวที่สุดในรัฐบาลนี้ทำไมคุณดูคำเนี่ยเมื่อกี้คุณโค้ดเนี่ย1เหตุนี้เกิดก่อนผมมาครับก่อนคุณรัฐมนตรีมาใครเป็นรัฐมนตรียุติธรรมท่านทวีใช่ไหมฮะก็ไปดูเอาผมไม่เอ่ยนามเพราะฉะนั้นงานนี้นะครับได้เพื่อนอีกหลายคนนะครับคุณไอติมกับคุณเป๋าได้เพื่อนอีกหลายคน2ถึงขั้นระบุว่ารั่วมาจากไอกองอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยกองฟอกเงินฟอกเงินเนี่ยคุณคิดว่าเขาไม่รู้ตัวเหรอว่าไอคนนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะชื่ออะไรเขารู้เผลอๆป่าเนี่ยเรานั่งคุยกัน3คนน่ะไม่รู้เข้าเซฟเฮาส์ไปหรือยังผมถึงบอกว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับเพราะนั้นวันนี้เป๋ากับไอติมนะคุณไม่มีทางหรอกคุณส่งไฟล์มาให้อาจารย์พี่ชายกับผมซะโดยดี อย่าให้ผมต้องทวงออกอากาศเอาจริงๆวันนี้คุณไม่ใช้อาจารย์พี่ชายกับผมเนี่ยผมเนี่ยทำได้อย่างมากที่สุดนะซื้อข้าวผัดกับโอเลี้ยงไปเยี่ยมผมทำได้แค่นั้นจริงๆและผมเสียดายอนาคต
เป๋าเนี่ยแอคทิวิสต์เนี่ยไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ได้มีเจตนารมณ์ทางการเมืองจะเข้าไปเป็นผู้แทนราษฎร ครับ แต่ไอติมเนี่ยเป็นสสไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้ เพราะเคยต้องประวัติติดคดีติดคุกบ้างอะไรบ้าง โอ้ย เดี๋ยวจะโดนจริยธรรมต่อ อาจารย์ เสียดายคนเก่งๆแบบนี้ อา ผม จาร พูด ย์ จ วา ริ ด งนะ ภาพอนาคตสักไกล ไม่ เกิ นะครับ ผมจะบอกว่าเวลาคุณเปิดศึกทางการเมืองเนี่ย ฮะ ผมจะบอกว่า โอเค คุณฟาดเขาโอ้โหยับขนาดนี้ เอางี้โอเคนั่น ไอ เรื่อง การ ของ ที่จะให้เขามาเว้นวรรคว่าเฮ้ยเอานวมมาหุ้มไม้ ไม่ไม่เขาฟาดกลับ เบาๆ เขา หน่ ฟา อ ด ย กลับ แต่เอาเป็นว่า ไม่งั้นไม่มีคำว่าพีชีพเตรียม โอเค ตัวได้เลย เอางี้ไหนๆพีชีพแล้วอาจารย์เชื่อว่า ครับ พีชีพทั้งทีอะข้อมูลต่างๆ ฮะ เนี่ยมันมากพอสำหรับกกตที่จะส่งทั้ง 229 คน เดี๋ยว เอา นะ แค่นี้เลย ผมนึกบอกต้องเคลียร์ก่อนนะสำนวนที่คุณรุตพลพูดเนี่ย อ่ะ ผมเชื่อว่าไม่ใช่สำนวนกกตด้วย เพราะผู้เสียหายในคดีอาญาเนี่ยคือผู้ไปแจ้งความ ผมกล้าพูดเลยว่าเอาให้ชัดว่านี่แค่รายงานสืบสวนเบื้องต้นของ DSI เพราะคนแจ้งความคือผู้เสียหาย ถ้าไม่อย่างนั้นกกตต้องไปแจ้งความครับ ถ้าเป็นสำนวนเรื่องของการไต่สวนของกกตคนละเรื่อง ผมนึกบอกว่าเฮ้ยผมเนี่ยพูดไปเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจไม่เป็นไร แต่หน้าที่ผมคือ ผมพูดให้เห็นว่าเฮ้ยกรณีแบบเนี้ยมันแยกส่วนกันยังไง แล้วใครจะไปตามคดีไหนมันจะได้ตามถูกเรื่อง ไม่งั้นก็เหมือนแบบ 28 จะแถลงผมเมื่อเช้าผมตอบคำถามนี้เอง โอเค ผมบอกใครพูดวะ โอเค ผมไม่ได้เห็นฝ่ายประชาสัมพันธ์กกตพูดทั้งที่เรื่องเนี้ยถ้ามันมีแถลงจริงนะรับรองครับกกตมันไม่ต้องแหล่งข่าวกล่าวว่าหรอก อ่ะฮะแถลงเลย ไม่ใช่หรอก ประชาสัมพันธ์ เขาชวนพวกคุณ ออกมา ไปทำข่าวไลฟ์สดแล้ว โอเค เอาอย่างนี้ นะฮะ ไม่มีแหล่งข่าวแน่นอน อันนี้มันตรงไปตรงมาได้ เอาอย่างนี้ไม่รู้แหละจะเป็นรายงานการสืบสวนหรือว่าสำนวนคดีอะไรก็แล้ว แต่อันนี้เราไม่รู้ข้อเท็จจริง ครับ คืออะไรอาจารย์พิชัยแต่ที่แน่ๆไอรอบอกว่าคุณแสวงบุญมีท่านเลขาธิการกกตนะครับ จากข้อมูลวงในนะครับ ในสำนวนในคดี บอกว่าตัวท่านเลขากกตเองแหละ ก็มีความเห็นในสำนวนให้สั่งฟ้องผู้กระทำความผิดทั้งหมด โดยมีการระบุเส้นทางการโอนเงินของผู้สมัครในจังหวัดต่างๆ อย่างน้อย 17 กรณี ซึ่งอาจารย์พิชัยนะเอาข้อมูลตรงนี้ของไอรอมาโพสต์ใช่ไหมมาปล่อยใช่ไหมหรือไม่แน่ใจนะไอเนี้ยเขาเอามาปล่อยจะส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าอันเนี้ยที่เขาเอามาปล่อยมันส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าอาจารย์ครับ คือ อย่างนี้ไอ้229 คนเนี่ยนะถ้าเราดูตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่าอนุชุดที่ 26 เนี่ยเขาก็ตัดสินวินิจฉัยว่าจะส่งฟ้องทั้งหมด 229 คน ทีนี้การที่เขาวินิจฉัยแบบนั้นได้เนี่ยก็แปลว่าเขาก็ต้องเชื่อข้อมูลที่เขาสอบสวนมา ว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าจะสามารถส่งฟ้องได้ ก็เลยเป็นมีมติให้ส่งฟ้องทั้ง 229 คนนะทีนี้เนี่ยพอขั้นตอนนั้นไปปั๊บเนี่ยมันก็ไปที่สำนักงานกกตให้เลขากกตเนี่ยเป็นผู้ให้ความเห็นอีกทีนึง ทีนี้กรณีนี้เนี่ยตามข่าวก็คือว่าซึ่งอันนี้ผมก็ได้ยินกับคุณแสวงก็เคยพูด ให้คุณคันชิตซึ่งเป็นรองเลขากกตเนี่ยเป็นผู้ดูแลในเรื่องนี้ ทีนี้คุณคันชิตเนี่ยก็มีความเห็นว่าควรส่งฟ้องทั้ง 229 คนนั่นเอง เพราะงั้นก็คืออันนี้สองขั้นตอนเลยนะ ก็คือทั้งแต่อนุ 26 แล้วก็สำนักงานก็มีความเห็น ทีนี้พอส่งก็ไปปั๊บเนี่ยถึงกกตทำไงอ่ะว่าจะกกตจะหักเลยเนี่ยมันก็ยาก ก็เลยตั้งชุดที่ 36 ขึ้นมาไง ตั้งชุดที่ 36 เพื่อมาสกัด แล้วไอ้มีความเห็นไปอีกแนวหนึ่งก็คือไม่ส่งฟ้องมันเลยทั้ง 229 คนนะทีนี้เนี่ยคราวนี้ก็คืออยู่ที่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือของกกตกกตเนี่ยไอ้ตามข้อมูลซึ่งไม่รู้ใครปล่อยมาเมื่อวานใช่ไหมที่นั่นน่ะเขาก็ปล่อยมาว่าจะตัดสิน 28 แล้วก็มีปล่อยหลักเกณฑ์ มีปล่อยคดีว่าจะมีคดีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ปล่อยแนวทางในการวินิจฉัยมาด้วยว่าจะลงมติเป็นรายบุคคลนะอันนี้คือสิ่งที่เขาปล่อยมานะถ้าตรงนี้จริงก็คือหมายความว่า 7 คดีเนี่ยตามฐานความผิดเนี่ยจริงแล้วก็มีมติเป็นรายบุคคลเนี่ยนั่นก็แปลว่าเขาอาจจะส่งบางคนหรืออาจจะไม่ส่งบางคนก็ได้ แล้วก็ถ้าหากว่าเราไปฟังสิ่งที่คุณแสวงพูดในเรื่องที่ว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 226 ใช่ไหมว่าเป็นผู้สมัครเท่านั้นนะ
ที่จะสามารถส่งฟ้องได้ ครับ เหมือนกับสอดรับไปว่าจะแยกเป็น2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่เป็นผู้สมัครกับกลุ่มไม่ใช่ผู้สมัคร ครับ แล้วก็มีโทนที่จะบอกชี้นำสังคมว่าเฮ้ยส่งฟ้องได้เฉพาะตัว บางส่วน ผู้สมัครนะ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ย ครับ ก็มีบรรดานักวิชาการต่างๆ ก็ออกมาชี้ให้เห็นว่าที่คุณแสวงพูดเนี่ยเป็นครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันต้องไปดูที่ปรปว่าด้วยการเลือกสวที่เขาเพิ่มคำว่าหรือผู้ใด ใด ลงไปด้วย ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้ามองในแง่ของการวิเคราะห์นะ คือในตอนเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะลืมเขียน แล้วก็ตอนทำปรปประกอบเนี่ยเห็นว่ามันยังมีช่องโหว่อยู่นะเพราะว่าการทุจริตเนี่ยไม่ใช่เฉพาะผู้สมัครที่ทุจริตใครก็ได้ทุจริต ครับ นะแล้วก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลใครก็ได้นะมันก็ต้องเอาผิดด้วยนะเพราะงั้นเนี่ยปรปก็เลยต้องใส่คำว่าผู้ใด ผู้ใด เข้ามาด้วยนะเพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยก็หมายความว่าสิ่งที่คุณแสวงชี้นำทางไว้เนี่ยมันก็ถูกลบล้างไป ไม่ว่าเป็นใครก็ตามถ้าเกี่ยวข้องในสำนวนนั้นเนี่ยถ้ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำการทุจริตเนี่ยก็สามารถส่งฟ้องศาลฎีกาได้นะฮะ นะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการทีนี้ 17 คนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นความเห็นของคุณแสวงเพิ่มเติมหรือว่าเป็นความเห็นของคุณกันชิต โอเค อย่างนี้คุณผู้ชมผมขอเนี่ยพักผมต้องพักตอนนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวฟังอาจารย์จ้าในประเด็นนี้เพิ่มเติมนะครับ ครับ รวมถึงกรณีของประวัติการโทรศัพท์ คุณผู้ชมครับ คุณไอติมพริตนะฮะออกมาแฉแต่เช้าตรู่เลยนะครับ เปิดหลักฐานประวัติการโทรโยงบุคคลที่ชื่อรัตนานะซึ่งเป็นหนึ่งใน 229 คนที่คณะไต่สวนชุดที่ 26 สรุปว่ามีมูลความผิดในคดีหัวสว ซึ่งคนนี้คือใคร เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวของสสชลัดรัชกิจประการกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทย